สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรามาเที่ยวทะเลกันนะคะเที่ยวทะเลกันนะคะก็บรรยากาศตอนนี้นะคะนี่บรรยากาศของเรานะคะตอนนี้เป็นอย่างนี้ด้วยนะคะโอ้อยากได้แว่นเอาแว่นแป๊บนึงในกระเป๋าสระว่ายน้ำสิสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะคะนี่นะคะเรามาเที่ยวทะเลกันนะคะเรามาเที่ยวทะเลกันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเดินที่ทะเลกันนะคะเราอยู่ใกล้ชิดติดทะเลมากกว่านี้นะคะเนี่ยเขาเรียกอะไรวะเนี่ยกระโดดร่มเหรอนั่นสิอยากเล่นเหมือนกันไปเที่ยวมากเอาล่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวข้างล่างกันนะคะไปเราไปเที่ยวทะเลกันนะคะทะเลนะคะขออนุญาตใส่ไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าแดดร้อนนะคะแดดร้อนโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวทะเลกันนะคะทะเลตอนนี้เราอยู่